มนุษย์อย่างเรามีการกินที่หลากหลายมากทั้งพืชและสัตว์ไม่ว่าจะเป็นหมูหมาไก่วัวแพะแกะจระเข้ม้ากวางตุ๊กแกอูฐโอ้ยสารพัดย้ายพูดว่าแต่มีเนื้อประเภทหนึ่งซึ่งถ้าได้ลิ้มลองก็คือรู้เลยนะว่าผิดกฎหมายแน่ๆนั่นก็คือเนื้อมนุษย์ค่ะในประวัติศาสตร์ของโลกเราก็ยังมีคนบางกลุ่มที่กินเนื้อมนุษย์อยู่จะด้วยเหตุผลทางความเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่เราสงสัยกันไหมคะว่าถ้ากินเนื้อมนุษย์เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงมีคุณค่าทางอาหารมากน้อยแค่ไหนถ้าสงสัยงั้นเราไปหาคำตอบกันเลยค่ะคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำใดๆเป็นเพียงการนำข้อมูลมานำเสนอและแบ่งปันกันส่วนถ้าใครกำลังกินข้าวอยู่อาจจะกดพอสคลิปนี้แล้วค่อยกลับมาฟังหลังกินเสร็จนะคะพูดถึงการกินเนื้อมนุษย์ก่อนแล้วกันนะคะในภาษาอังกฤษอาจจะเรียกการกินเนื้อมนุษย์ว่า cannibalism ถ้าเป็นคนที่กินเนื้อมนุษย์ก็จะเรียกว่า cannibalโดยการกินเนื้อมนุษย์มันไม่ใช่ว่าจะโรคจิตป่าเถื่อนโหดร้ายเสมอไปเพราะว่าในบางวัฒนธรรมมันถือว่าเป็นสิ่งดีๆด้วยซ้ำอย่างเช่นชนเผ่าวารีในบราซิลเวลามีคนตายค่ะเขาจะเอาร่างของคนคนนั้นมาย่างกินกันญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็จะมากินด้วยซึ่งการกระทำแบบนี้ถือว่าเป็นการให้เกียรติผู้ตายในทางกลับกันมันก็หมายความว่าถ้าเราไม่กินมันก็จะแปลว่าเราไม่ให้เกียรติผู้ตายด้วยเช่นกันค่ะหรือในบางบริบทก็อาจจะเป็นการกินเนื้อศัตรูเพื่อแสดงให้เห็นว่าข้าชนะแล้วยังไม่แย้มกับข้านะบางบริบทก็อาจจะเป็นเพราะความอดอยากหรือการป้องกันสัตว์ร้ายนักล่าที่จะเข้ามาขย่ำศพและทำอันตรายต่อคนอื่นๆในละแวกนั้นค่ะซึ่งพฤติกรรมการกินเนื้อมนุษย์นี้ก็ไม่ได้มีแค่ในยุคประวัติศาสตร์นะคะแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็มีโดยนักมนุษยวิทยาเขาก็ได้วิเคราะห์โครงกระดูกของมนุษย์เนียนเดอร์ทัลที่ถูกตัดค่ะว่าน่าจะมีการกินกันเองในสมัยนั้นด้วยเช่นกันแต่เพราะอะไรเราก็ไม่อาจทราบได้แต่เอาเป็นว่าการกินเนื้อมนุษย์นั้นก็มีมานานแล้วและความหมายของในแต่ละวัฒนธรรมแต่ละบริบทก็มีความแตกต่างกันออกไปค่ะว่าแต่เนื้อมนุษย์เนี่ยมันเป็นเนื้อที่อันตรายหรือเปล่านะมันมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์อะไรไหมมันมีรสชาติเป็นยังไงเนี่ยเรารู้ว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้กันอยู่ไม่ได้มีใครจะไปแล่เนื้อใครมากินจริงๆหรอกใช่ไหมคะและในสังคมเราเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปหาใครมากินด้วยค่ะแต่ก็อดสงสัยกันไม่ได้ใช่ไหมล่ะงั้นเรามาลองไปดูด้วยกันเลยค่ะเนื้อมนุษย์จัดเป็นเนื้อประเภทเนื้อแดงเช่นเดียวกับเนื้อวัวซึ่งในเนื้อแดงเนี่ยก็จะอุดมไปด้วยโปรตีนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไมโอโกลบินเนื้อหมูเนื้อแกะและเนื้อวัวจะมีไมโอโกลบินอยู่ที่ประมาณ2มิลลิกรัม6มิลลิกรัมและ8มิลลิกรัมตามลำดับต่อกล้ามเนื้อ1กรัมค่ะแต่กับเนื้อคนเนี่ยมันจะค่อนข้างมากกว่าหน่อยโดยจะอยู่ที่20มิลลิกรัมต่อกล้ามเนื้อ1กรัมและจะมีแคลอรี่ที่ไม่ค่อยสูงมากค่ะถ้าอยากรู้ละเอียดกว่านี้งั้นเราจะมาแตกแต่ละส่วนของร่างกายมนุษย์ค่ะว่ามีแคลอรี่อยู่ประมาณเท่าไหร่บ้างโดยเทียบจากมนุษย์น้ำหนัก55กิโลเป็นมาตรฐานนะคะมนุษย์คนนี้จะมีแคลอรี่รวมทั้งร่างกายประมาณ 125,800 แคลอรี่ก็เกือบจะเท่าหมู1ตัวแล้วนะซึ่งหมู1ตัวเนี่ยมันมีแคลอรี่อยู่ประมาณ 150,000 กิโลแคลอรี่ค่ะโดยแขนทั้ง2ท่อนรวมกันเนี่ยจะมีปริมาณแคลอรี่อยู่ที่ประมาณ 9,000 แคลอรี่ขาท่อนบนที่ใหญ่ที่สุดนั่นแหละจะมีแคลอรี่อยู่ประมาณ 13,300 แคลอรี่น่องจะประมาณ 4,400 แคลอรี่สมองอยู่ที่ 2,700 แคลอรี่ปอด 1,600 แคลอรี่หัวใจ650ไต400ตับ 2,500หนัง 10,000โอ้โหเพราะมันเป็นหนังทั้งตัวเนาะแล้วก็ตับอ่อนอยู่ที่ประมาณ160แคลอรี่ค่ะจริงๆยังมีส่วนอื่นของร่างกายอีกแต่เราเอามาแค่อันที่เป็นหลักๆเท่านั้นแล้วกันนะคะอย่างไรก็ตามการกินเนื้อมนุษย์นั้นมีความเสี่ยงในการที่เราจะติดโรคจากเจ้าของเนื้อนั้นด้วยอย่างเช่นพวกโรคที่ติดทางเลือดได้อย่างเฮปาติติสหรือว่าอีโบลาเป็นต้นค่ะโดยในเนื้อมนุษย์นั้นจะมีโปรตีนชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าพรีออนอยู่โดยพรีออนนี้เป็นโปรตีนที่ไม่สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้แล้วและนอกจากนั้นก็ยังสามารถนำพาซึ่งโรคได้ด้วยโดยพรีออนมีคุณสมบัติก็คือมันไม่ละลายในน้ำมันทนต่อความร้อนทนต่อความเย็นทนการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิทนการย่อยสลายด้วยเอนไซม์ทน UV เว้ยทนขนาดนี้ไปเป็นแมงสาบแทนเถอะเอ้ยไม่ใช่ด้วยเหตุนี้แหละ
จากแหล่งโปรตีนแคลอรี่ต่ำก็อาจจะกลายมาเป็นแหล่งแพร่โรคติดต่อแทนได้ค่ะยิ่งถ้าโปรตีนเหล่านี้ขึ้นไปถึงสมองนะตายสถานเดียวแต่ก็ไม่ใช่ว่าเนื้อมนุษย์จะเป็นเนื้อที่ไม่ดีนะคะคือมันก็กินได้ถ้าไม่มีเจ้าพรีออนนะแต่ก็นอกจากเรื่องพรีออนแล้วคนเราก็คงไม่ล่ากันเองเพื่อมากินถูกไหมคะเพราะว่าเนื้อในร่างกายเรามันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นอย่างสมัยก่อนถ้ามนุษย์ทำล่าแมมมอสมากินเนี่ยเนื้อแมมมอส1ตัวนั้นจะสามารถเป็นอาหารให้กับมนุษย์เนี่ยนะเจ้าผู้หิวโหยได้ถึง25คนเป็นระยะเวลา1 เดือนเลยทีเดียวกลับกันถ้าเป็นเนื้อมนุษย์1คนแล้วโอ้โหมากินกันทั้งหมู่คณะเนี่ยมันก็จะพอแค่มื้อเดียวเท่านั้นเองค่ะไม่คุ้มเลยเนาะในแง่ของการอยู่รอดถ้าจะให้เห็นภาพมากกว่านี้ว่าการล่ามนุษย์เนี่ยมันไม่คุ้มการกินหรอกก็ลองมาเทียบกับสัตว์อื่นๆดูกันเลยค่ะโดยจะเทียบจากสัดส่วนกล้ามเนื้อในร่างกายนะคะเพราะว่าเวลาเรากินเนี่ยเราก็กินกันจากเนื้อตรงนั้นกันมนุษย์โดยเฉลี่ยมีกล้ามเนื้ออยู่เพียงแค่ 38% ของร่างกายในขณะที่ปลาและนกมีถึง 80% กระต่ายป่าบีเวอร์กวางหมูป่าม้าและแมมมอสมีกล้ามเนื้อถึง 60% โอ้โหด้วยร่างกายที่ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยคุ้มกว่าเยอะเลยค่ะแล้วพอพูดถึงเนื้อแล้วเนี่ยถึงแม้เนื้อมนุษย์จะเป็นเนื้อแดงเหมือนกับเนื้อวัวแต่คนบางกลุ่มที่เคยกินเนื้อมนุษย์ก็ได้ออกมาบอกว่า no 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 ถ้าคุณจินตนาการว่าเนื้อมนุษย์จะมีรสชาติแบบเนื้อวัวเนี่ยคุณก็ต้องพับการมโนนั้นทิ้งไปก่อนนะโดยพวกฆาตกรต่อเนื่องและกลุ่มมนุษย์กินคนในแถบโพลินีเชียนได้แชร์ประสบการณ์ของพวกเขาไว้ว่าเนื้อมนุษย์นั้นมีรสชาติที่ข้นไปทางเนื้อหมูมากกว่าอย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าทุกคนที่เคยกินเนื้อมนุษย์แล้วจะมีความเห็นแบบนั้นค่ะโดยมีชายผู้หนึ่งที่บังเอิญได้ไปลิ้มลองรสชาติของเนื้อมนุษย์บอกว่ามันมีรสชาติเหมือนเนื้อลูกวัวนะไม่ใช่เนื้อวัวโดยชายผู้นี้มีชื่อว่าวิลเลียมซีบรูคและเขาก็เป็นทั้งนักเขียนและนักข่าวที่เดินทางไปในแถบแอฟริกาตะวันตกโดยเขาได้บรรยายการกินเนื้อคนของเขาไว้อย่างละเอียดในหนังสือเรื่อง Jungle Ways ซึ่งถ้าใครเคยอ่านก็มาแชร์ได้นะคะเราไม่เคยอ่านแต่ว่าเราได้อ่านเรื่องย่อมาเอาตรงนี้มาแชร์ให้ฟังสั้นๆค่ะเขาบอกว่ามันมีรสชาติดีเลยทีเดียวเหมือนกับลูกวัวที่อยู่ในวัยกำลังโตไม่เด็กเกินไปแต่ก็ไม่ได้โตเต็มวัยและมันไม่เหมือนกับเนื้อชนิดอื่นๆที่ผมเคยกินมาเลยจริงๆถ้าให้คนธรรมดาทั่วไปมากินก็อาจจะไม่ทันสังเกตก็ได้ว่ามันแตกต่างจากเนื้อลูกวัวนิดหน่อยมันเป็นเนื้อนุ่มๆและเป็นเนื้อที่ดีมากแต่มันไม่ได้มีรสชาติที่ชัดเจนเหมือนกับเนื้อหมูหรือเนื้อแพะตอนที่คุณกินก็จะได้กลิ่นสาบเล็กน้อยจากเนื้อแต่ว่าไม่ได้มากเกินไปจนกินไม่ได้ถึงแม้ตอนหลังแต่วิลเลียมเนี่ยจะถูกแหกว่าชนเผ่าที่แกไปอยู่ด้วยนะไม่ได้ให้แกเข้าร่วมวิธีการกินเนื้อซะหน่อยแกไปมโนอะไรจากไหนมาแต่วิลเลียมเขาก็อ้างต่อว่าเขาได้ไปขอตัวอย่างเนื้อมาจากโรงพยาบาลในกรุงปารีสและนำมาปรุงกับมือตัวเองเลยถึงตรงนี้ส่วนตัวแล้วเราก็ไม่อยากจะเชื่อแล้วล่ะค่ะแต่เอาเป็นว่ามันก็เหมือนเนื้อสัตว์อื่นๆทั่วไปแหละก็คือเนื้อจะดีหรือว่าเนื้อจะไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับกรรมวิธีการปรุงด้วยแหละส่วนหนึ่งเนื้อแกะบางทียังเหม็นเลยแต่ถ้าทำดีๆก็ไม่มีกลิ่นเลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับเนื้อมนุษย์เอาจริงตอนเราหาข้อมูลเนี่ยเราก็ต้องจินตนาการว่าไม่ได้อ่านเรื่องเนื้อมนุษย์อยู่เพราะว่าตอนแรกๆนี่เล่นเอาผะอืดผะอมไปเลยเหมือนกันแล้วนอกจากนี้มันก็ยังมีเคสอีกมากมายเกี่ยวกับแคนนิบอลิซึมแต่ว่าบางเคสมันเป็นคดีฆาตกรรมและมีเนื้อหาสยองมากจนแบบเราเคยอ่านสมัย10 ปีที่แล้วอ่ะเป็นเคสของคนญี่ปุ่นเรายังหลอนถึงตอนนี้เลยอ่ะเลยคิดว่าไม่เอามาเล่าดีกว่าแต่ถ้าใครสนใจอยากจะไปหาอ่านต่ออันนี้ก็แล้วแต่เลยค่ะแต่ระวังภาพประกอบที่เขาแนบมาในบทความนะคะเห็นเราหลอน10 ปียังไม่หายเลยเนี่ยสำหรับคลิปวันนี้ถ้าใครคิดว่ามันเสี่ยงที่จะโดน YouTube แบนหรือว่ามันอาจจะละเอียดเกินไปสักนิดก็สามารถแนะนำกันมาได้นะคะและเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ